สวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะมาเล่นบูฮาเว่นนะคะแล้วก็จะเข้าไปนะเน็ตมันก็จะใช่ค่ะโดยเสียงที่เขาเองนะคะเราก็เป็นพี่เขานะคะวันนี้เราก็จะมาเล่นบูฮาเว่นทุกคนเน็ตมันก็ช้าๆหน่อยนะทุกคนก็รอนะคะเดี๋ยวนะคุณพินก็พับกรุงลิฟต์นะคะกรุงลิฟต์มันดูดีเวอร์สายชนที่ระเบิดทุกคนถ้ามันช้าก็ขออภัยด้วยนะเพราะมันช้ามากค่ะก็จะเจอนะเราจะมาเล่นคนเดียวนะเราเล่นได้แค่เท่าไหร่นะเฮ้ยไม่ใช่สิอุ้ยตอนนั้นไปก่อนแล้วเร็วๆทุกคนเครื่องค้างหน่อยฉันก็จะแต่งตัวเป็นชุดนักเรียนค่ะชุดเนนารีเนาะนี่ราดีจะเป็นลูกเสือไปให้เธอล่ากระดาษนี้กระดาษเรื่องอย่างค้างนะมาจากมันเริ่มแต่งตัวกันแล้วจ้ะแกดูน้องฉันสิเขาแต่งตัวอะไรไม่รู้เนาะถูกถือแก้วน้ำอย่างรักอยากได้ตัวสูงเหมือนเขาอะเอามาเดี๋ยวหนูทำเองกับประจักษ์สาน้อยได้ยามีปั๊บติ้งทำไมแล้วก็ค่อยทำเสร็จนะคะแล้วก็จะให้น้องผู้เชี่ยวชาญในการเล่นโรบล็อกนะคะแล้วมาเข้าเชิญฝั่งชาติใหญ่ตามหาดูเราก็เจออันที่เป็นแบบสูงแล้วนะสูงกำลังเดย์อ่ะมันก็มีอันนี้แล้วก็ของผู้ชายคืออันนี้ใช่อันไหนสูงกำลังดีผู้ชายอันนี้ผู้หญิงนี่หรอโอเคน้องเชิญให้เอานี้ก็อันนี้แหละฉันคือเจ้าของช่องน้องเป็นเจ้าของช่องแล้วก็ให้พี่มาแสดงฉันจ้างพี่กี่บาทรู้ไหม1 บาทไม่ได้ต้องการ1 ล้าน บาทไม่ได้จะไม่สนใจเสียงเขาเถียงกันนะคะเรามาเล่นของเรากันเถอะค่ะนี่เธอเอามือมันเป็นแบบธรรมดาได้ไหมเนี่ยไม่ได้อ่ะเธอไปทำมือมันยังไงอ่ะไม่รู้เธอว่าแล้วฉันจะทำยังไงอ่ะแกฉันไม่รู้ฉันรู้แค่ว่าฉันกำลังนั่งพับเล็บอยู่ตายจะต้องการกระดาษ5 แผ่นเพื่อทำเล็บ5 อันก็ไม่เป็นไรนะคะทุกคนถึงจะเล็บงอถึงแล้วฉันจะไปหาโรงเรียนนะคะมีใครเปิดสมัครโรงเรียนบ้างนะคะมาแต่งตัวทุกคนอาจจะดูโป๊ะหน่อยนะทุกคนถูกมากเลยก็ว่าได้อย่าลืมกด subscribe กดแชร์กดติดตามนะทุกคนถ้าอยากให้เราทำคลิปแบบนี้นะคะจะอีกนานเลยแหละกว่าที่เราจะจ้างที่ในราคา1 บวกนานๆนะคะเราถึงจะได้มาถ่ายคลิปแบบนี้นะทุกคน ใช่ครับใครทำไม่เป็นนะคะมาดูในนี้นะใครทำชุดเนนารีไม่เป็นนะคะก็คือมาดูในนี้ได้เลยนะให้พี่เขาว่ากลางเก่งไข่นะคะจากสูตรเพื่อนนะนี่ก็มาเลื่อนหาเลยทุกคนเจอชุดเนนารีแล้วนะทุกคนแกทำไมมัน
มันดูอุหน่อยมั้งอ่ะ แค่ดูโคตรอุบาท ถ้า นะ เล่นลาเรโมก็น่าจะเป็นลูกเสียไปให้เทลล่า และทีนี้เราก็จะมาใส่รองเท้านักเรียนอ้าวเปลี่ยนทำไมอ่ะ นะ ไม่นะตายแล้วอ่ะฮะก็ เพราะชีนัทไม่สวยชีนัทก็เลย เก่งไทย ได้3 นิ้วแล้วซึ่งจะส่วนแกใช้คนขี้ระเบิด เอาหรือจะเอาเป็นชุดนักเรียนนี้ก็ดีนะก็สวยด้วยอ่ะ มันคือเพราะว่ามาแล้วเบื่อเลยครับ ไม่วันนี้เราก็จะ ดูนิ้วผมหน่อย นี่คนขอเรามาเป็นครอบครัวแล้วก็จะไม่รับนะคะแกอะไรโอ้โหบ้านหลังที่10 1 2 3 นายทำนิ้วไม่ได้หรอก 7 8 9 บาทอ่ะมันไม่ใช่นิ้วอ่ะ 10อะไรบ้านหลังที่10อะไรอ่ะทุกคนเรายังไม่รู้เลย ดูแกดูท่าวิ่งของอีฉันนะนี่เหรอ พวกแมงวีมันตอมแผลไอแล้วเดี๋ยวก็ไอใช้จนมันจะเป็นหนอง เธอมีโลบักไหม เคยมีแต่ตอนนี้ไม่มีเพราะแม่ไม่ให้เติม โอ้ยเฮียผมเคยมีโลบัคผมไม่ใช่ครับ ผมเคยใช้โปรแม่ทุกอย่างกลายเป็น0 บาท ผมซื้อปี ไม่นะทุกคนก็ดังแหละรักบ้านนี้ก็ไม่ค่อยสวยขนาดนั้นนะทุกคน ไม่ครับแนวไม่ครับเหอะ แม่มึงไม่ซีแค่แถมเลยเหรอเดี๋ยวก็เป็นหนอง บ๊ายบายนะคะ รอต่อ EP 2 นะคะบายนะคะ น่าเกลียดเลยแผลใส่ชนอ่ะ มันโดนตอม เดี๋ยวอ้วน กูไม่อยากเห็นเลยอะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราขอทักบ๊ายบายแบบหนึ่ง อุ้ยตุ๊กตาน่ารักมาก ใช่นี่มิว ได้แล้วครับไม่รู้อย่ามาใกล้กูเกลียดแผลมึง บ๊ายบาย ไม่เอามาครับมึงใครยุ่งมาบ๊ายบายค่ะทุกคน แกถึงแม้นิ้วแกมันจะทนทานแต่สู้ความสวยนิ้วจะไม่ได้นิ้วผมไปกับคนเลยครับขยับได้ครับ